เวลาสมมติเดินไปกับครูในหมวดอ่ะเด็กเขาก็จะครูไอ้ขาสวัสดีค่ะครูไอ้ขาสวัสดีค่ะครูบางคนก็จะแซวเนี่ยมา2 คนน่ะทำไมสวัสดีครูไอ้อย่างเดียวคือเด็กเขาก็บอกว่าที่สวัสดีครูไอ้อย่างเดียวเพราะว่าอะไรคือครูคนอื่นอ่ะมองเห็นเขาก็ยกมือไหว้ก็รู้สึกว่าเขาเห็นแล้วไงแต่กับเราอ่ะคือเรามองไม่เห็นเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องพูดให้ครูไอ้ได้ยิน My name is ดำเกิงมุ่งธัญญา I am an English teacher at สตรีศรีสุริโยไทย Schoolการมองไม่เห็นเนี่ยทำให้มีทักษะอะไรเยอะแยะเลยนะครับที่สำคัญที่สุดคือการฟังม.2 จะสอนการเขียนไบโอกราฟีทักษะการฟังตัวนี้มันทำให้เราเวลามาเป็นครูนักเรียนมาปรึกษาเรามันทำให้เราตั้งใจฟังมากขึ้นเพราะว่าเราไม่เห็นสีหน้าท่าทางเพราะฉะนั้นเราต้องอาศัยการฟังจากน้ำเสียงบางทีน้ำเสียงมันก็หลอกไม่ได้หรอกว่าเศร้าอยู่หรือว่าไม่เศร้าอารมณ์ร่าเริงก็มีแบบบางทีตอบคำถามได้เย้ดีใจอะไรเงี้ยหรือบางทีเขาทำอะไรสำเร็จเขาสอบได้เขาสอบผ่านแบบบางทีไม่เคยผ่านเลยแล้วก็มาผ่านของเราอย่างเงี้ยก็ดีใจแล้วก็อารมณ์เศร้าๆก็มีบางทีมีปัญหาจากที่บ้านจากอะไรก็แล้วแต่หรือปัญหากับเพื่อนมันก็ทำให้เราเข้าใจบางวันที่นักเรียนอาจจะไม่ได้ตั้งใจเรียนไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากเรียนนะบางทีเหมือนเขาเจอปัญหาอะไรมาเราก็ต้องทำยังไงให้เขาผ่านตรงนั้นไปให้ได้เรารู้ว่าเด็กกลัวภาษาอังกฤษอยู่แล้วเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือทำยังไงให้เขากล้าเวลาเด็กตอบผิดเราก็จะไม่หัวเราะเราจะไม่บอกโอ๊ยอะไรเนี่ยสอนหลายรอบแล้วตอบไม่ได้เหรออะไรเงี้ยไม่เราจะไม่มีแบบนั้นเราก็โอเคไม่เป็นไรแล้วคนอื่นว่าไงอะไรประมาณนี้แล้วก็ค่อยแก้ให้ว่าที่ถูกเป็นแบบนี้แล้วก็บอกว่าอย่ากลัวที่จะพูดผิดอย่างภาษาอังกฤษมันจะเช็คความเข้าใจได้ง่ายมากเลยอย่างเช่นการเรียกตอบคำถามอย่างเงี้ยใช่เพราะผมไม่เห็นสีหน้าครับเพราะฉะนั้นการมีปฏิสัมพันธ์มันเลยสำคัญมากแล้วก็อย่าปล่อยให้ตัวเองพูดคนเดียว เด็กสอนว่าอย่าเพิ่งด่วนตัดสินผมก็มีนะหลายครั้งก็เคยแบบโกรธนักเรียนแล้วพอมาคุยกันจริงๆบางทีเราก็รู้สึกว่ามันมีอะไรเบื้องหลังอยู่เราอย่าเพิ่งด่วนตัดสินว่าเขาเป็นคนไม่ดีแล้วบางทีเขาไม่ได้ตั้งใจแล้วก็กล้ารับฟังความเห็นมากขึ้นความรู้อย่างเดียวไม่พอสิ่งสำคัญก็คือมีโซเชียลสกิลทำสิ่งยากๆให้มันดูง่ายได้เอาตัวรอดได้มีทักษะทางสังคมไม่ใช่ว่าเก่งอยู่กับใครไม่ได้เลยอะไรเงี้ยมันก็อาจจะลำบากผมว่าสิ่งสำคัญนอกจากการเรียนคือทำให้เด็กมีคุณภาพจิตใจที่มันเข้มแข็งมากขึ้นซึ่งเราก็ต้องคิดกันต่อไปผมเป็นครูผมก็ต้องคิดเหมือนกันว่าจะทำยังไงต่อโอเคเขาบอกอย่างนี้จริงเราไม่ต้องกลัวอะไรมากครับเราดึง AI มาให้มันใช้ให้มันเกิดประโยชน์สิอาจจะเป็นส่วนของความรู้ส่วนของวิดีโอกิจกรรมหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะช่วยได้หรือเอามาเป็นผู้ช่วยครูไปเลย ถ้ามันมีนะแต่เรื่องของคุณธรรมของอะไรเงี้ยผมว่าส่วนหนึ่งมันเด็กต้องเห็นแบบอย่างที่ดีเพราะฉะนั้นผมว่ายังไงครูก็จำเป็นอยู่ผมคิดว่านะคนพิการที่มีความสามารถเยอะมากเริ่มตั้งแต่การเรียนถ้าเรามาเรียนแล้วมันมีอุปกรณ์ที่สนับสนุนพออย่างคนตาบอดหนังสืออักษรเบรลล์หนังสือเสียงหรือประเภทอื่นๆมีทางลาดให้คนที่พิการทางร่างกายหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับผมว่าถ้าเราเปิดโอกาสให้ทำงานนะครับคนพิการก็จะสามารถเอาความรู้ที่เขาได้เรียนมาอย่างเต็มที่เนี่ยเอามาใช้ได้พัฒนาเพราะคนพิการก็จะรู้ปัญหาทั้งของตัวคนพิการเองแล้วก็ปัญหาของคนปกติที่เจอมันก็จะเป็นเหมือนสังคมที่มันเอื้อกันเขาเรียก inclusive society คนพิการไม่จำเป็นจะต้องเป็นผู้รับอย่างเดียวคนพิการสมัยก่อนเราอาจจะคิดว่าเขาจะต้องแบบเราต้องเอาของไปบริจาคให้คนพิการนะอะไรเงี้ยแต่คนพิการก็สามารถเอาความรู้เอาอะไรต่างๆเนี่ยมาช่วยคนปกติได้เหมือนกันผมก็เลยคิดว่าโอกาสนี่แหละสำคัญถ้าเราเปิดโอกาสเราจะเห็นคนพิการได้ทำอะไรมากขึ้นแล้วการที่มองว่าคนพิการน่าสงสารมันจะหายไปSo I want my students to be public-minded because I want them to care others, care their friends, care their families, care our societies, and think of others whenever they do anything.